ถ้าหากว่าคุณอยากจะเลือกรถยนต์ที่เป็นพลังงานใหม่คุณจะเลือกอะไรดี REEV ที่หลายๆคนได้ลองขับแล้วได้เป็นเจ้าของแล้วณตอนนี้มันตอบโจทย์จริงๆแล้วหรือเปล่าเมื่อเกือบ1 ปีที่ผ่านมาครับผมได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของระบบ REEV รถยนต์ที่บอกว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ว่าเติมน้ำมันได้นะครับนั่นก็เป็นช่วงแรกๆที่พวกเราได้รู้จักกับรถยนต์ REEV กันนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของประเทศไทยเพราะว่าในฝั่งของประเทศจีนเขามีมาสักพักนึงแล้วแหละดังนั้นครับในปัจจุบันเองตอนนี้ครับในต้นปี 2026 พวกคุณก็จะได้เห็นกันแล้วครับว่าพลังงานทางเลือกนะครับสำหรับในรถยนต์เองเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของรถยนต์น้ำมันล้วนๆที่เขาเรียกว่า ICE แล้วต่อมาก็จะเป็นรถยนต์ไฮบริดที่เราเรียกกันว่า HEV แล้วก็จะเป็น Plug-in Hybrid นะฮะที่เป็น PHEV รถยนต์ไฟฟ้าล้วนแล้วก็จะมี REEV อยู่ด้วยนะครับนี่ 4-5 อย่างแล้วครับรวมๆกันอยู่ตรงนี้มาถึงตอนนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วตัวไหนล่ะมันจะเหมาะสำหรับเรา REEV ที่หลายๆคนได้ลองขับแล้วได้เป็นเจ้าของแล้วณตอนนี้มันตอบโจทย์จริงๆแล้วหรือเปล่ามันดีกว่า Plug-in Hybrid ตรงจุดไหนมันดีกว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนตรงจุดไหนดีกว่า HEV ตรงจุดไหนซึ่งมันก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้ว่าสรุปรถถ้าหากว่าคุณอยากจะเลือกรถยนต์ที่เป็นพลังงานใหม่เนี่ยคุณจะเลือกอะไรดีอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างนะครับเพราะว่าฝั่งของ REEV ในบ้านเราเองก็มีอยู่แค่ไม่กี่เจ้าที่เขานำออกมาขายณตอนนี้นะครับนั่นก็คือฝั่งของแบรนด์ DePaul ซึ่งก็จะมีในรุ่นของ DePaul S05 นะครับแล้วก็ DePaul Hunter K50 นะครับซึ่งเป็นรถกระบะ REEV เจ้าแรกของโลกเช่นเดียวกันผมได้รับคำถามมาค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้ที่พูดถึงความนิยมของรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกว่ารถยนต์ BEV ซึ่งก็เห็นหลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่นที่ขายในบ้านเราแล้วก็มีรถยนต์พลังงานใหม่ที่เป็น Plug-in Hybrid ต้องบอกว่าเป็น Plug-in Hybrid Generation ใหม่นะที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมารวมถึงรถยนต์ REEV ตรงเนี้ยมันก็จะมีกลุ่มอยู่2กลุ่มหลักๆผมจะแบ่งเป็นกลุ่มที่เขารู้สึกว่ารถยนต์ไฟฟ้าแม้ว่าจะสมรรถนะดีไฮเทคแต่อาจจะไม่ตอบโจทย์การเดินทางของเขาอาจจะด้วยความที่ใช้รถแล้วในบริเวณที่นั้นอาจจะไม่สะดวกในการรอชาร์จบางคนมีหน้าที่หรือว่าทำงานและจะต้องเดินทางไกลและระยะเวลาในการชาร์จของเขามีปัญหาหรือบางครั้งรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาเลือกซื้อใช้นั้นในงบประมาณของเขานะมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการชาร์จที่รวดเร็วมากพอแล้วก็สถานีชาร์จในบริเวณตรงจุดนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องหัวชาร์จเต็มบ้างละไปในที่ที่มีคนแย่งกันใช้เยอะหรือเดินทางไกลเดินทางในช่วงเทศกาลแล้วก็มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการชาร์จดังนั้นก็จะมีคนกลุ่มนี้นะที่เขาพิจารณาอยู่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับเขาอาจจะไม่คือมันดีแหละแต่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ของเขาได้อย่างเต็มที่ดังนั้นมันก็เลยเป็นทางเลือกมาว่ารถยนต์ที่มันเป็นรถยนต์ไฮบริดนะฮะที่เขาอยากจะเลือกก็เป็น HEV แล้วก็มี Plug-in Hybrid ด้วยแล้วก็ REEV ที่เสริมขึ้นมาผมจะขอตัดของฝั่ง HEV ออกก่อนด้วยความที่คนที่เขาสนใจรถยนต์ไฟฟ้าเขาจะมองในแง่ของพลังงานที่นำมาใช้เนี่ยเติมไฟได้เติมน้ำมันได้นะครับมันก็เลยจะอยู่ในกลุ่มของฝั่งของรถยนต์ Plug-in Hybrid กับรถยนต์ REEV มากกว่านะครับ REEV ที่จะมีความคล้ายกับรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดก็ด้วยความที่แหล่งพลังงานของเขามันจะมาจากแบตเตอรี่ล้วนๆสำหรับการชาร์จนะเสียบปลั๊กชาร์จก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าเติมน้ำมันก็มาได้ให้คุณจำง่ายๆว่า REEV มันก็คือรถที่เติมน้ำมันแล้วก็เอาน้ำมันมาปั่นไฟส่วนตัวล้อเองก็จะถูกหมุนด้วยมอเตอร์ล้วนๆแต่รถยนต์ Plug-in Hybrid ก็จะเป็นรถยนต์ที่เติมน้ำมันได้เช่นเดียวกันเสียบปลั๊กชาร์จก็ได้เช่นเดียวกันรองรับทั้ง AC และก็ DC นะครับส่วนการหมุนของล้อเนี่ยจะได้มาจากฝั่งของมอเตอร์ด้วยนะครับมอเตอร์จะมี1มอเตอร์2มอเตอร์ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าในย่านของความเร็วสูงเขาก็จะใช้เครื่องยนต์ครับมาหมุนล้อแทนด้วยความที่เขาจะมีระบบชุดเกียร์อยู่ด้วยจึงทำให้ในย่านของความเร็วสูงนั้นรถยนต์ Plug-in Hybrid อาจจะได้เปรียบมากกว่าในด้านของการประหยัดพลังงานแต่ถ้าหากว่าเทียบใน overall นะครับภาพรวมถ้าความใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดจะเป็นของฝั่ง REEV นะครับเพราะว่าเขาพัฒนาบนเบสออนของรถยนต์ไฟฟ้าเพียงแค่มีเครื่องปั่นไฟเข้ามาเท่านั้นนะครับคุณก็จะได้ประสบการณ์
การใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มที่ดังนั้นถ้าหากว่าคุณถามผมว่าถ้าต้องการที่จะเดินทางไกลและอยากได้ประสิทธิภาพหรือว่าประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดควรจะเป็นตัวไหนถ้าเป็นผมจะแนะนำว่า IEEV เนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้พละกำลังสูงแล้วก็เน้นใช้ในย่านของความเร็วสูงแล้วก็ประหยัดด้วยผมจะแนะนำให้คุณไปเลือกในฝั่งของ Plug-in Hybrid แต่ Plug-in Hybrid คุณก็ต้องเลือกด้วยว่าเป็นเจเนอเรชันไหนว่าเป็นเจเนอเรชันเก่าแล้วคือบางทีPlug-in Hybrid มันเป็นเจเนอเรชันที่ค่อนข้างเก่ามันอาจจะวิ่งด้วยไฟฟ้าได้น้อยอย่างเช่นปัจจุบันเห็นเยอะๆก็จะมี60กิโลเมตร90กิโลเมตรหรือดีหน่อยก็จะประมาณ100ต้นๆนะครับไม่ถึง200กิโลเมตรแต่ถ้า IEEV เนี่ยก็จะมีตั้งแต่100กว่าขึ้นไปอย่าง d-Pol S05 อย่างเงี้ยเขาก็จะสามารถเดินทางไกลได้มากถึง170กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ1ครั้งแล้วก็มารวมกับน้ำมันอีกนะครับก็จะสามารถวิ่งได้ระยะทางรวมกันถึง 1,200 กิโลเมตรเลยทีเดียวเอาง่ายๆว่าน้ำมัน1ถังบวกกับ1ชาร์จครับคุณสามารถเดินทางได้มากกว่า 1,000 กิโลเมตรเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยสบายๆ1ถังกับ1ชาร์จถึงแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปพะวงว่าเราจะต้องไปแวะชาร์จที่ตรงจุดไหนนะครับแล้วถ้าพอใช้งานอยู่ในตัวเมืองเองนะฮะในระยะทาง170กิโลเมตร NEDC ถ้าคุณใช้งานจริงๆผมว่าจะอยู่ในสักราว130นะครับก็ประมาณสัก130 140อยู่ราวๆเนี่ยคุณสามารถได้ระยะทางนี้อย่างแน่นอนโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวน้ำมันจากเครื่องยนต์มาปั่นไฟเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของรถยนต์ REEV นะครับถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบกับ Plug-in Hybrid ถ้า Plug-in Hybrid รุ่นไหนที่เขาพัฒนาให้ตัวแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถทำระยะทางไกลได้นะฮะตัวนี้ก็มีสิ่งที่น่าเลือกเอามาใช้งานได้เช่นเดียวกันแต่อีกหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือเรื่องของ NVH หรือว่า Noise Vibration and Hardness นะครับหรือว่าค่าที่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเสียงจากเครื่องยนต์ถ้าหากว่าช่วงที่เครื่องยนต์ทำงานมันจะเข้ามาห้องโดยสารเยอะไหมนะฮะแล้วก็ความสั่นเป็นยังไงเครื่องยนต์ตอนที่เขาทำงานปั่นไฟนะฮะปั่นไฟหรือเอาเครื่องยนต์ตัวนั้นมาทำการหมุนล้อความสั่นมันจะขนาดไหนเขาเรียกว่า vibration นะครับอันนี้ก็ต้องเอามาพิจารณาด้วยแล้วก็การสั่นสะเทือนแล้วก็ความแข็งกระด้างมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาถ้าหากว่าให้สรุปรถยนต์ REEV จะมี NVH ตัวนี้มีค่อนข้างน้อยกว่าแล้วก็ efficiency คือการแปลงน้ำมันให้มาเป็นไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ1ลิตรของการแปลงจากน้ำมันให้มาเป็นไฟฟ้าเขาจะได้ไฟอยู่สักประมาณ 3.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับหรือ 3.4 หน่วยดังนั้นถ้าหากว่าน้ำมัน1ลิตรแปลงมาเป็นไฟฟ้าให้ได้มากเท่าไหร่นั่นหมายถึงการประหยัดพลังงานที่มากขึ้นนะครับดังนั้นครับพอถึงจุดนี้นี่คุณก็พอที่จะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วว่าเราจะเหมาะกับรถยนต์ REEV หรือเราจะเหมาะกับรถยนต์ Plug-in Hybrid มากกว่านะฮะถ้าหากให้ผมแนะนำสรุปกันอีกทีหนึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะได้ประสิทธิภาพที่มีความใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุด2ตัวเลือกที่ให้เลือกก็คือ REEV กับตัว Plug-in Hybrid นี่แหละแต่ REEV จะมีประสิทธิภาพในความใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้ามากที่สุดนะครับแล้วก็การสั่นมันจะน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นฝั่งของรถยนต์ Plug-in Hybrid นะเขาก็จะได้เปรียบในด้านของย่านความเร็วสูงที่จะมีเกียร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้คุณก็จะสามารถเลือกได้แต่ต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วยว่า Plug-in Hybrid ถ้าเทียบกับ REEV การชาร์จเป็นยังไงนะครับบางทีแบตเตอรี่ REEV อาจจะให้เยอะกว่า Plug-in Hybrid อาจจะให้น้อยแล้วก็การชาร์จ REEV ให้ DC ชาร์จมาแรงด้วยอย่างเช่นd-Pol S05 นะครับเขาก็จะให้ DC การชาร์จมาถึง 54.5 กิโลวัตต์แล้วก็เราลองไปเทียบดู Plug-in Hybrid เขาให้ DC การชาร์จมาไหมบางคันให้มาอาจจะให้น้อยดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับการใช้งานจริงๆถ้าใครให้ DC ชาร์จมาสูงคุณก็สามารถที่จะเอาไปชาร์จระหว่างที่คุณเดินทางนะเผื่อคุณจะไปแวะกินข้าวเนี่ยคุณไม่อยากเติมน้ำมันหรือว่าน้ำมันอาจจะยังใช้น้อยยังใช้ไม่หมดแต่ว่าคุณจอดนะฮะจอดเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะแวะซื้อกาแฟแล้วตู้ชาร์จเขาก็มีที่ชาร์จให้คุณก็สามารถไปเสียบชาร์จได้อย่างน้อยเราก็จะได้จำนวนไฟฟ้ามาใช้เพื่อในการขับเคลื่อนต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์เนี่ยในฝั่งของรถยนต์ REEV เนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่านะฮะด้วยความที่เขาเป็นแพลตฟอร์มของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วเพียงแค่มาเสริมในฝั่งของเครื่องยนต์
ที่เอามาปั่นไฟเข้าเท่านั้นดังนั้นประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นพวกแคมป์โหมดไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ความเฉลียวฉลาดต่างๆเนี่ยทางฝั่งของรถยนต์ IEV เนี่ยจะมีให้มากกว่านะครับแต่ก็อย่าประมาทของฝั่งรถยนต์ Plug-in Hybrid ด้วยเช่นกันเพราะว่ารถยนต์ไฮบริดหลังๆมาเนี่ยก็จะเริ่มมีการพัฒนาให้ฟีเจอร์มีความคล้ายคลึงกับรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอาไว้ประกอบกันนะครับคราวนี้มาดูฝั่งของรถยนต์ IEV ที่เติมน้ำมันก็ได้ใช้ไฟเสียบก็ได้นะครับทั้ง DC แล้วก็ AC ที่บ้านแล้วถ้าหากว่าคุณอยากจะเอาตัวเนี้ยอย่างเช่น D-Pol S05 REEV ที่จำหน่ายอยู่นะปัจจุบันตอนเนี้ยถ้าเราดูตัวนี้แล้วมันมีตัวอื่นที่เราพอที่จะไปเทียบกับไซซิ่งที่มันใกล้ๆกันราคาใกล้ๆกันนะครับผมก็จะมียกตัวอย่างมาให้ดูไม่กี่คันก็อย่างเช่นพวก HR-V นะครับเพราะว่าไซส์มันใกล้กันพวก Corolla Cross พวก Sea Lion 6เนี่ยถ้า Sea Lion 6เนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับฝั่งของตัว D-Pol S05 ที่เป็น REEV อย่างชัดเจนด้วยความที่เขาเป็นรถยนต์ที่เป็นเติมน้ำมันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับความแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของพละกำลังถ้าหากว่าพละกำลังแน่นอนว่าฝั่งของรถยนต์ REEV เนี่ยจะมีพละกำลังที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ ICE นะหรือเป็นรถยนต์ไฮบริดที่อยู่ในราคาใกล้เคียงกันพละกำลังค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับ D-Pol S05 ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่238นะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่320นิวตันเมตรแต่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับพวกฝั่งของรถยนต์ ICE หรือว่า HEV นะครับอย่างเช่น HR-V เนี่ยตัวแรงม้าของเขาจะอยู่ประมาณสัก130กว่าๆนะครับหรือฝั่งของ Corolla Cross อย่างเงี้ยก็จะอยู่สักประมาณ120กว่าๆจะเห็นว่าทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ยฝั่งของ D-Pol S05 เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าถ้าเราพิจารณาในเรื่องของความรวดเร็วหรือว่าสมรรถนะในการตอบสนองในการขับขี่นะครับแล้วส่วนอื่นๆเราก็สามารถไปดูได้ว่าไซส์ของตัวรถมันเป็นยังไงเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนถ้าหากว่าเลือกรถยนต์ไปซื้อมันก็จะมีพละกำลังส่วนหนึ่งสมรรถนะส่วนหนึ่งฟีเจอร์ข้างในส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องไปดูดีไซน์ด้วยว่าคุณชอบแบบไหนเรื่องศูนย์บริการด้วยก็ต้องเอามาเปรียบเทียบให้มันคู่กันแต่ถ้าหากว่าถามว่ารถที่มันเติมน้ำมันได้ในพิกัด B segment นะ B มาใกล้ๆ C แล้วเนี่ย B บวกกว่าแล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปเปรียบเทียบกันได้คุณก็ไปดูว่าคุณชอบแบบไหนหน้าตารูปลักษณ์คุณชอบของค่ายไหนไปดูแล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะได้เน้นความเป็นรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นแหละแต่ก็ไม่ใช่ไฟฟ้าล้วนจ๋าเนี่ยรุ่น D-Pol S05 REEV เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่คุณสามารถเอาไปแมทชิ่งเทียบกับคู่แข่งกันได้นะครับไหนๆก็พูดถึง REEV กันไปแล้วนะครับก็กระโดดมาทางฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างก็เทียบกับในซีรีส์เดียวกันนี่แหละของ D-Pol S05 ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็นรถยนต์ REEV ด้วยแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าล้วนหรือว่า BEV ด้วยถ้าหากว่าพิจารณา2คันนี้มันแตกต่างอะไรกันยังไงมันแตกต่างกันในแง่ของพละกำลังถ้าหากว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนตอนที่ผมได้ทดลองขับนะฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนมันจะมีสมรรถนะพละกำลังที่สูงกว่าแล้วก็การชาร์จที่แรงกว่าตัว IEV มันจะชาร์จอยู่ที่54กิโลวัตต์เนาะแต่ว่าตัว BEV ของเขาจะชาร์จอยู่ที่151กิโลวัตต์แล้วพอมาถึงจุดนี้มันคนอาจจะถามว่าแล้วผมจะเลือกอะไรดีระหว่างของ BEV ล้วนของ S05 กับ REEV ของ S05 ซึ่ง D-Pol S05 รุ่น REEV นะครับเขาก็มีหลายรุ่นย่อยและถ้าเป็นรุ่นที่วิ่งได้ไกลสุดเขาก็จะมีรุ่น Max Long Range นะฮะที่สามารถทำระยะทางได้ไกลสูงสุดถึง560กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับตามมาตรฐาน NEDC แล้วก็สามารถรองรับกำลังไฟสูงสุดในการชาร์จถึง200กิโลวัตต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าคุณเอามาพิจารณาแล้วว่าในการใช้ชีวิตของคุณมีบ้านแล้วก็มีที่ชาร์จหรือว่าในพื้นที่ที่คุณอยู่สถานีชาร์จครบพร้อมบางคนอาจจะอยู่ในคอนโดแต่ว่าใกล้ๆคอนโดคุณมีที่ชาร์จซึ่งเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็การใช้งานของคุณในระยะ1วันเนี่ยคุณใช้ในรัศมีไม่เกินแบบ200กิโลเมตร300กิโลเมตรไม่เกินเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ BEV ตรงเนี้ยก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันดังนั้นนะฮะถ้าหากว่าเลือกเอาเลยว่าจะเป็น BEV หรือ REEV ผมมองว่าเป็นเรื่องของการใช้งานที่แข่งกับเวลามากกว่าถ้าคุณรู้สึกว่างานของคุณถ้าคุณเป็นเซลล์ขายของคุณเป็นแบบดีเทลยาที่จะต้องแบบขับรถจากไปที่โรงพยาบาลที่1แล้วต้องไปโรงพยาบาลที่2ไปโรงพยาบาลที่3ไปต่างจังหวัดขนของไปหาลูกค้าหรือไปอะไรเงี้ยผมว่าฝั่งของ REEV เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่านะครับคุณจะได้ในเรื่องของความประหยัดในการเดินทางด้วยความสะดวกสบายแล้วมีฟีเจอร์อื่นๆ
ครบครันมากมายอันนี้ก็เอาไปลองพิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสำหรับคุณหรือเปล่าแต่ถ้าแง่ของพละกำลังจริงผมรู้สึกว่ารถยนต์ REEV อาจจะยังสู้ฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้แม้ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันก็ตามนะครับแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ของ S05 อะไรเงี้ยคือตัว S05 ที่เป็นไฟฟ้าล้วนมันจะมีพละกำลังที่สูงกว่าการตอบสนองที่ดีกว่านะครับแต่ความสบายใจผมว่า REEV มีให้นะครับผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเริ่มพอที่จะพิจารณาได้แล้วว่าตัวไหนที่จะเหมาะสำหรับเราจะเลือกได้หรือยังแล้วถ้าสมมติว่าเป็น Plug-in Hybrid กับ REV เนี่ยคุณจะเลือกตัวไหนให้ลองพิจารณาดูจากข้อมูลที่ผมแนะนำให้ในวันนี้นะครับถ้าหากยังมีคำถามอื่นเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้แล้วหลายๆคลิปที่ผมได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมเนาะทั้งรถยนต์ไฟฟ้าล้วนมีเยอะแยะมากมายนะครับรถยนต์ REV ก็มีให้ละคันที่ขายในไทยD-Pol S05 REEV มีรีวิวให้ดูฉางอันนะD-Pol Hunter K50 REEV ไปขับที่ซินเจียงก็มีรีวิวให้ดูแล้วก็มีลี่ออโต้นะครับที่เคยขับ REEV นะตัวนั้นเป็นรถจากประเทศจีนแต่เอามาขับในประเทศไทยก็มีรีวิวให้ดูเช่นเดียวกันคุณก็จะได้เห็นว่าคาแรคเตอร์ของ REEV จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะมีมาเพิ่มอีกสำหรับเทคโนโลยี REEV ส่วนของ Plug-in Hybrid เราก็มีเนาะฝั่งของGWM Harbor H6 PHEV ของ C-Leon 6 นะฮะ DMI ก็เป็น Plug-in Hybrid เช่นเดียวกันแล้วของ VG9 Hi4 นะครับก็เดี๋ยวยังไงน่าจะได้ดูรีวิวกันเร็วๆนี้เพราะว่าได้ลองแล้วเช่นเดียวกันนะครับคุณก็จะเห็นว่าคาแรคเตอร์ของ Plug-in Hybrid เป็นแบบนี้คาแรคเตอร์ REEV แบบนี้คาแรคเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าเป็นแบบนี้ก็เลือกแล้วก็ตัดสินใจนะครับในปีนี้คุณก็จะได้เห็นหลากหลายโมเดลให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนครับคลิปนี้ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม iMode Official ของพวกเราแล้วก็เพจ iMode Drive ของเราด้วยนะครับพบกันรอบหน้าครับสวัสดีครับ